see things in black and white. I've only got you inside my mind. You know you have made me blind. I lie awake and pray that you will look my way. I have all this longing in my heart. I knew it right from the start. Oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอโปรเจกต์เบสสัญญาณไฟจักรยานค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ รีโมทค่ะ แล้วก็จะมีภาพแบบรีโมทพอร์ต Arduino แล้วก็ป้าย LED นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่2 โวลต์ค่ะ แล้วก็จะมีถุงมือ1 คู่นะคะ การใช้งานนะคะ กดสวิตช์สีเหลืองตรงนี้เมื่อต้องการใช้งาน แล้วก็กดสวิตช์สีแดงก็แสดงว่ามีจักรยานขับอยู่ค่ะ ถ้าต้องการเลี้ยวขวาให้กดสวิตช์สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กดอีกทีเพื่อหยุดค่ะ แล้วก็ต้องการเลี้ยวซ้ายกดสวิตช์สีเขียวกดอีกทีเพื่อหยุดค่ะ กดสวิตช์ถ้าต้องการหยุดกดสวิตช์สีดำแสดงคำว่าสต็อปนะคะ กดแล้วก็กดอีกทีคือหยุดอีกทีค่ะ แล้วก็จะมีถุงมือใส่แล้วก็กดเอาไว้ทำงานนี้นะ แล้วก็เมื่อต้องการเลิกใช้งานก็ปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ